มันนี่ครับเอารถไปล้างสีดูดฝุ่นมาล้างห้องเครื่องด้วยว่าไงครับว่าไงครับสุดหล่อนะครับไดโนคลีนย่างตลาดนะค่าล้างสีดูดฝุ่นล้างห้องเครื่องอยู่450 บาทได้เพียงมืดมากเหรอฝนตกซะเนาะล้างรถมาใส่ฝน